พลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้มินด้วยนะคะและมาพบกันใหม่กับ Mint Cando ช่องที่จะเปลี่ยนเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆถ้ามินทำได้ทุกคนก็ทำได้แน่นอน